ถ้าท่านคิดว่าสามก๊กคือความเหนือชั้นของกลยุทธ์ท่านอาจกำลังพลาดมหาคัมภีร์แม่บทที่ขงเบ้งและโจโฉใช้เรียนรู้พบกับมหากาพย์500 ปีที่รวมยอดมนุษย์สายปัญญาความเหี้ยมเกรียมและความทรหดในหน้าประวัติศาสตร์โลกจากรอยยิ้มเดียวที่ล่มอาณาจักรสู่มหาจักรวรรดิที่รวมแผ่นดินเป็นหนึ่งยินดีต้อนรับสู่เลียดก๊กพินเขียวแห่งอำนาจและการบริหารมนุษย์ที่ลุ่มลึกอย่างยิ่งโดย Timeless Epic ถอดรหัสมหากาพย์ EP 0 ปฐมบทมหากาพย์เลียดก๊กถอดรหัส500 ปีแห่งเลือดสู่การกำเนิดจินซีฮ่องเต้ท่านผู้ฟังครับในขณะที่เรากำลังลุยสมรภูมิเลียดก๊กกันอย่างดุเดือดดั่งเพลิงแค้นปรากฏว่าในกล่องคอมเมนต์หลังบ้านมีเสียงเรียกร้องถล่มทลายส่งเข้ามาหาผมในทิศทางเดียวกันว่าเนื้อหาเข้มข้นจนขนลุกมากแต่ตัวละครเยอะเหลือเกินแคว้นนั้นตีแคว้นนี้ปั่นป่วนจนบางทีแอบหลงทิศหลงทางมองภาพใหญ่ไม่ออกแล้วช่วยเบรกมาสลัดม่านหมอกทำพิมพ์เขียวภาพรวมให้หน่อยได้ไหมจัดให้ตามคำขอครับเพราะในโลกของการทำธุรกิจหรือการทำสงครามหลายครั้งเมื่อเรากระโจนลงไปลุยในสมรภูมิจนฝุ่นตลบขี่ม้าฟาดฟันกับวิกฤตรายวันอย่างเมามันพอมองกลับมาอีกทีเราอาจจะเริ่มมองข้ามภาพกว้างไปว่าไอ้ที่เรากำลังสู้อยู่นี้มันเป็นส่วนไหนของแผนที่โลกมหากาพย์เลียดก๊กที่เราเดินทางร่วมกันมาก็เช่นกันครับบัดนี้เราเดินทางมาไกลจนฝุ่นสงครามคละคลุ้งไปหมดแล้ววันนี้ผมจึงขออนุญาตพักสมรภูมิหลักไว้ชั่วครู่แล้วสวมบทบาทเป็นกุญสือกางพิมพ์เขียวแผ่นดินผืนที่ใหญ่ที่สุดขอย้อนกลับมาปักหมุดที่ EP.00 ปฐมบทถอดรหัสเลียดก๊กเพื่อพาทุกท่านลอยตัวขึ้นไปมองจากมุมสูงดูว่ากระดานหมากรุกทั้ง40ตอนนี้มันมีจุดเริ่มต้นและปลายทางไปสู่การกำเนิดจินซีฮ่องเต้ได้อย่างไรแต่ก่อนที่เราจะก้าวเท้าเข้าสู่สมรภูมิที่นองเลือดและยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ของแผ่นดินมังกรผมอยากขอให้ท่านหลับตาลงแล้วจินตนาการถึงภาพของยอดเขาที่สูงตระหง่านเสียดฟ้ายอดเขาที่ถูกปกคลุมด้วยเมฆหมอกแห่งตำนานยอดเขาที่ทุกคนต่างแหงนหน้ามองด้วยความชื่นชมและคุ้นเคยใช่ครับยอดเขาลูกนั้นมีชื่อว่าสามก๊กเมื่อพูดถึงสามก๊กเลือดในกายของนักอ่านและนักยุทธศาสตร์ทุกคนย่อมสูบฉีดเราคุ้นเคยกับภาพของเล่าปี่ผู้ชูธงแห่งคุณธรรมและน้ำตาเราขนลุกทุกครั้งที่ได้ยินวีรกรรมกวนอูฝ่า5 ด่านสังหาร6 ขุนพลเราทึ่งในความเด็ดขาดอำมหิตของยอดคนอย่างโจโฉและเราต่างยอมรับในสติปัญญาดั่งเทพยดาของขงเบ้งผู้เรียกลมเรียกฝนสามก๊กคือมหาอุปรากรที่ฝังรากลึกอยู่ในสายเลือดของคนไทยมานานกว่า200 ปีนับตั้งแต่ยุคที่เจ้าพระยาพระคลังได้จรดผู้กันแปลร้อยแก้วที่สละสลวยที่สุดจนได้รับการยกย่องให้เป็นยอดแห่งความเรียงในวรรณคดีสโมสรเราเติบโตมากับตัวละครเหล่านี้เรารักพวกเขาเราเกลียดพวกเขาเราเลือกข้างที่จะเชียร์ได้อย่างเต็มหัวใจเพราะโครงสร้างของสามก๊กนั้นถูกรังสรรค์ขึ้นมาให้มีความเป็นละครที่สมบูรณ์แบบมีพระเอกที่ชัดเจนมีผู้ร้ายที่จับต้องได้มีช่วงเวลาแห่งความรุ่งโรจน์และจุดจบที่โศกสลดทุกอย่างเกิดขึ้นและจบลงในห้วงเวลาประมาณ100 ปีมันคือช่วงเวลาที่มนุษย์เราสามารถทำความเข้าใจและผูกพันได้อย่างลึกซึ้งแต่ท่านผู้ฟังครับความงดงามและเสน่ห์อันเย้ายวนของยอดเขาสามก๊กนี่เองที่ได้สร้างกำแพงหมอกขนาดมหึมาบดบังสายตาของพวกเราจากความจริงที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นมหาศาลความจริงที่ว่ายอดเขาสามก๊กที่ท่านเห็นว่าสูงส่งแท้จริงแล้วเป็นเพียงส่วนยอดที่โผล่พ้นน้ำขึ้นมาของเทือกเขาขนาดมหึมาที่ซ่อนตัวอยู่เบื้องล่างเทือกเขาที่เป็นรากฐานเป็นต้นกำเนิดและเป็นศูนย์รวมของความฉลาดหลากมิติที่สุดเท่าที่มนุษยชาติเคยมีมาเทือกเขาแห่งนี้มีชื่อว่ามหากาพย์เลียดก๊กวันนี้ผมจะขออนุญาตทลายกำแพงหมอกแห่งความคุ้นเคยนั้นลงและพาท่านเดินลัดเลาะลงจากยอดเขาสามก๊กเพื่อมุ่งหน้าสู่ใจกลางหุบเหวแห่งเลียดก๊ก
เพราะผมมีคำถามสำคัญที่อยากจะโยนลงไปกลางใจของท่าน ท่านเคยสงสัยไหมครับว่า ก่อนที่ขงเบ้งจะหยิบพัดขนนกขึ้นมาบัญชาการ100,000กองทัพ เขาต้องท่องจำตำราของใคร ก่อนที่โจโฉจะกล้าประกาศกล้าว่า ยอมทรยศคนทั้งโลก แต่ไม่ยอมให้โลกทรยศตน เขาไปเอาแนวคิดที่เหี้ยมเกรียมแต่อหังการนี้มาจากไหน และก่อนที่สุมาอี้จะใช้ความอดทนขั้นสุดยอด รอคอยจนคู่แข่งล้มหายตายจากไปจนหมด เขาแอบมองใครเป็นไอดอลในดวงใจ คำตอบไม่ได้อยู่ในยุคสามก๊กครับ แต่มันถูกจารึกไว้บนม้วนไม้ไผ่ที่ชุ่มไปด้วยเลือด ก่อนหน้ายุคสามก๊กยาวนานถึง500 ปี ถ้าสามก๊กคือสงครามระหว่าง3บริษัทมหาชนที่แย่งชิงส่วนแบ่งการตลาด เลียดก๊กก็คือยุคแห่งการระเบิดของจักรวาลสตาร์ทอัพ จากแว่นแคว้นนับร้อยนับพันที่ก่อตั้งขึ้นมา ทุกแคว้นต่างนัดเอาสารพัดกลยุทธ์มาฟาดฟันกันอย่างบ้าคลั่ง ปล้นชิง หักหลัง ควบรวมกิจการ ตัดหัวผู้นำ ทำลายล้างกันจนเหลือเพียง7 มหาอำนาจ และสุดท้าย ถูกบดขยี้จนหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว ภายใต้อำนาจเบ็ดเสร็จของมหาจักรพรรดิจินซีฮ่องเต้ ในยุคเลียดก๊ก ท่านจะไม่ได้พบกับเส้นแบ่งที่ชัดเจนระหว่างคนดีและคนเลว ไม่มีหรอกครับพระเอกขี่ม้าขาวผู้ออกมาพดุงคุณธรรม มีแต่มนุษย์ที่ถูกต้อนให้จนมุม และต้องงัดเอาสันดานดิบผสมกับสติปัญญาขั้นสูงสุดออกมาเพื่อเอาชีวิตรอด นี่คือยุคที่ถูกเรียกว่า ยุคแห่งร้อยสำนักปราชญ์ยุคที่สมองและปลายผู้กันทรงพลังยิ่งกว่าหอกและดาบนับแสนเล่ม เมื่อท่านเห็นโจโฉใช้กลยุทธ์เชิดชูฮ่องเต้เพื่อสั่งการขุนนาง จนสามารถกุมอำนาจเหนือแผ่นดินภาคเหนือได้ หากท่านรู้จักเลียดก๊ก ท่านจะอมยิ้มและรู้ทันทีว่า โจโฉไม่ได้คิดแผนนี้ขึ้นมาเองเลยครับ เขาเพียงแค่ลอกเลียนแบบวิชา ชูธงเทิดทูนราชวงศ์ของฉีหวนกง และยอดกุนซือกวนจง ที่เคยใช้ก้าวขึ้นเป็นเจ้าแคว้นมหาอำนาจคนแรกเมื่อหลายร้อยปีก่อน เมื่อท่านทึ่งในวาทศิลป์ของขงเบ้งที่เดินทางข้ามแม่น้ำไปเจรจาโน้มน้าวให้ซุนกวนยอมจับมือกับเล่าปี่เพื่อต้านทัพเรือ100,000ของโจโฉ หากท่านได้ฟังเลียดก๊ก ท่านจะรู้ว่านั่นเป็นเพียงเศษเสี้ยวของวิชา ลิ้นพลิกแผ่นดินของยอดนักปั่นอย่างซูฉินและจางอีสองศิษย์เอกแห่งสำนักหุบเขาปีศาจที่ใช้เพียงคำพูดไม่กี่ประโยค ปั่นป่วนกษัตริย์ทั้ง7 แคว้นให้ระแวงกันเองจนสามารถทำลายกำแพงพันธมิตรที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกให้แตกกระจายเป็นผุยผง และเมื่อท่านตื่นตะลึงกับความอดทนของสุมาอี้ที่ยอมใส่เสื้อผ้าสตรีที่ขงเบ้งส่งมาหยามเกียรติเพื่อยั่วยุให้ออกมารบ ท่านจะเข้าใจทันทีว่าสุมาอี้ท่องจำบทเรียนมาจากโกเจี้ยนกษัตริย์ผู้ยอมละทิ้งศักดิ์ศรีความเป็นคน ยอมตกเป็นทาสขัดรองเท้า และยอมกระทั่งชิมอุจจาระของศัตรูเพื่อซื้อความตายใจและรอวันกลับมาคว้าดาบตัดคอศัตรูที่หยามเกียรติเขาจนสิ้นซากเห็นไหมครับท่านผู้ฟังทุกหมากที่ถูกเดินในกระดานสามก๊กล้วนเป็นเพียงเงาสะท้อนของหมากที่เคยถูกวางไว้แล้วในกระดานเลียดก๊กทั้งสิ้นการที่เราจะก้าวเข้ามาศึกษาและรับฟังมหากาพย์เลียดก๊กจึงไม่ใช่การเปลี่ยนใจไปหลงรักเรื่องราวใหม่และไม่ใช่การด้อยค่าสามก๊กที่เราเคารพรักแม้แต่น้อยครับในทางกลับกันมันคือการยกระดับวิสัยทัศน์ของท่านให้สูงขึ้นไปอีกขั้นมันคือการเปลี่ยนสถานะของท่านจากคนที่ยืนดูศิษย์กำลังแสดงวิชาไปสู่การเป็นคนที่เดินเข้าไปในห้องสมุดและเปิดอ่านตำราของปรมาจารย์ต้นฉบับด้วยตัวท่านเองเมื่อท่านเข้าใจเลียดก๊กอย่างถ่องแท้วันที่ท่านหยิบสามก๊กกลับมาอ่านอีกครั้งหรือวันที่ท่านต้องเผชิญหน้ากับความขัดแย้งในโลกธุรกิจการเมืองหรือแม้แต่การบริหารคนในยุคปัจจุบันสายตาของท่านจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปท่านจะมองข้ามเปลือกนอกของการกระทำและมองทะลุลงไปถึงแก่นแท้ของจิตวิทยาแรงจูงใจท่านจะเห็นรหัสลับแห่งอำนาจที่ซ่อนอยู่ในทุกบทสนทนาเพราะเลียดก๊กไม่ใช่แค่นิทานประวัติศาสตร์แต่มันคือพิมพ์เขียวแห่งสันดานมนุษย์ที่ดิบเถื่อนที่สุดลุ่มลึกที่สุดและทรงประสิทธิภาพที่สุดท่านพร้อมหรือยังครับที่จะก้าวออกจากกรอบความคุ้นเคยเดิมๆก้าวข้ามยอดเขาที่ท่านรู้จักดีเพื่อลงไปสำรวจเทือกเขาที่ซ่อนตัวอยู่ในเงามืดเทือกเขาที่เป็นจุดกำเนิดของทุกสรรพสิ่งบนแผ่นดินมังกร
เทือกเขาที่หล่อหลอมมนุษย์ที่ฉลาดที่สุดโหดเหี้ยมที่สุดและทรหดทนทานที่สุดเท่าที่โลกเคยจารึกไว้ถ้าใจท่านพร้อมแล้วจงรัดเข็มขัดให้แน่นเปิดโสตประสาทของท่านให้กว้างเพราะต่อจากนี้ไปเรากำลังจะก้าวเข้าสู่สมรภูมิที่ไม่มีที่ว่างสำหรับความอ่อนแอยินดีต้อนรับสู่ปฐมบทของเทือกเขาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดมหากาพย์เลียดกกครับเมื่อม่านหมอกแห่งความคุ้นเคยของยอดเขาสามก๊กได้ถูกพัดพาให้เจือจางลงด้วยความจริงที่ยิ่งใหญ่กว่าบัดนี้ผมขอพาทุกท่านก้าวลึกซึ้งลงไปสู่ใจกลางของเทือกเขาเลียดกกในยุคสมัยที่แผ่นดินจีนกำลังถูกฉีกกระชากออกจากรากเหง้าดั้งเดิมยุคที่ระเบียบแบบแผนโบราณที่สืบทอดมานับพันปีเริ่มสั่นคลอนและล่มสลายลงต่อหน้าต่อตานี่คือช่วงเวลาที่เราเรียกขานกันว่ายุคก่อร่างและบทเรียนราคาแพงของจารีตยุคที่ความศักดิ์สิทธิ์ของกษัตริย์ถูกท้าทายด้วยความทะเยอทะยานที่ไร้ที่สิ้นสุดและทุกอย่างเริ่มต้นขึ้นจากจุดเล็กๆที่ดูเหมือนจะไม่มีพิษมีภัยที่สุดนั่นคือรอยยิ้มของสตรีเพียงนางเดียวจินตนาการถึงท้องฟ้ายามค่ำคืนเหนือยอดเขาหลี่ซานที่สว่างไสวไปด้วยเปลวเพลิงจากกลไฟสัญญาณสิทธิ์เปลวไฟเหล่านั้นคือสัญญาณแห่งความตายที่แจ้งแก่เจ้าเมืองทั่วแผ่นดินว่ากษัตริย์โจยิวหวังกำลังถูกศัตรูบุกประชิดเมืองกองทัพรถม้านับพันเร่งรุดมาด้วยความภักดีเพื่อช่วยพิทักษ์องค์เหนือหัวแต่เมื่อพวกเขามาถึงสิ่งที่พบกลับไม่ใช่สมรภูมิที่นองเลือดแต่เป็นภาพของกษัตริย์ที่กำลังสวนเสเฮฮาอยู่กับสนมเอกนามว่าเปาสือเพียงพระนางเป็นสตรีผู้มีใบหน้าเย็นชาและไม่เคยยิ้มแย้มกษัตริย์ผู้ลุ่มหลงในกามราคากลับทำเรื่องที่บ้าคลั่งที่สุดในประวัติศาสตร์ด้วยการสั่งจุดไฟสัญญาณศึกเล่นเพียงเพื่อจะดูอาการตกใจของเหล่าเจ้าเมืองเพื่อแลกกับรอยยิ้มเพียงเสี้ยววินาทีของนางเปาสือท่านผู้ฟังครับในวินาทีที่นางเปาสือแย้มสวนออกมาแผ่นดินราชวงศ์โจวที่ยิ่งใหญ่ก็ได้ปริแยกออกจากกันทันทีเพราะสิ่งที่สูญเสียไปในกองเพลิงนั้นไม่ใช่แค่เสบียงหรือเวลาแต่มันคือความเชื่อถือที่ไม่มีทางเรียกคืนมาได้อีกและเมื่อศัตรูตัวจริงบุกมาถึงหน้าประตูเมืองในวันข้างหน้ากษัตริย์โจยิวหวังได้สั่งจุดไฟสัญญาณศึกขึ้นอีกครั้งแต่คราวนี้ไม่มีใครมาท้องฟ้าสว่างด้วยเปลวไฟที่โหยหาความช่วยเหลือแต่ทุ่งหญ้ากลับเงียบกริบไร้เสียงฝีเท้าขุนพลนี่คือบทเรียนแรกที่เลียดกกตบหน้าเราอย่างแรงว่าผู้นำที่ทำลายสถาบันแห่งความเชื่อมั่นเพียงเพื่อความสุขส่วนตัวสุดท้ายจะเหลือเพียงความว่างเปล่าและจุดจบที่อนาถที่สุดเมื่อราชวงศ์โจวพังทลายลงในภาคกลางแผ่นดินจีนจึงก้าวเข้าสู่ยุคที่ทุกคนต้องดิ้นรนเอาชีวิตรอดด้วยกฎเกณฑ์ใหม่และยอดคนคนแรกที่ก้าวขึ้นมาท้าทายจารีตเดิมอย่างเลือดเย็นที่สุดคือเจิ้งจวงกงท่านจะได้พบกับบุรุษผู้ถูกประวัติศาสตร์ตราหน้าว่าเป็นลูกทรพีเพราะเขาคือผู้ที่ยอมอดทนเฝ้าดูมารดาแท้ๆและน้องชายร่วมสายเลือดร่วมมือกันวางแผนกบฏอย่างใจเย็นเจิ้งจวงกงไม่ได้ลงมือสังหารทันทีที่รู้ความลับแต่เขากลับมอบอำนาจมอบเมืองและมอบความอหังการให้เหล่านั้นจนเกินพอดีเขาใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่าการขุดหลุมลึกเพื่อให้ศัตรูตกลงไปตายด้วยตัวเองเขาเฝ้ารอจนกระทั่งน้องชายของเขาหลงระเริงจนเปิดเผยสันดานกบฏออกมาอย่างชัดเจนที่สุดเพื่อให้ตัวเขามีความชอบธรรมในการยกทัพเข้ากวาดล้างวินาทีที่เจิ้งจวงกงขับไล่น้องชายและคุมขังมารดาไว้ในอุโมงค์ลึกพร้อมประกาศกล้าวว่าหากไม่ถึงวันตายและได้พบกันในเหลืองพรายหรือโลกวิญญาณก็อย่าได้หวังจะเห็นหน้ากันอีกนี่คือการทำลายกำแพงแห่งความกตัญญูที่เคยเป็นแกนกลางของสังคมจีนในยุคนั้นเขาพิสูจน์ให้โลกเห็นว่าในสนามรบแห่งอำนาจความอยู่รอดของรัฐต้องมาก่อนความผูกพันของครอบครัวเจิ้งจวงกงคือภาพสะท้อนของ CEO ที่เลือดเย็นผู้ที่มองเห็นเป้าหมายสำคัญกว่าอารมณ์ความรู้สึกและเป็นคนแรกที่กล้าลากกษัตริย์ราชวงศ์โจวลงมาตบหน้ากลางสมรภูมิด้วยเกาทันเพียงลูกเดียว
แต่ท่ามกลางความโหดร้ายนั้นแสงสว่างแห่งการบริหารแผ่นดินก็ได้อุบัติขึ้นที่แคว้นฉี ที่นี่ท่านจะได้พบกับการจับคู่ที่มหัศจรรย์ที่สุดในประวัติศาสตร์ระหว่างฉีหวนกงและกวนจงท่านต้องไม่ลืมนะครับว่ากวนจงคือศัตรูที่เคยยิงธนูหมายจะเอาชีวิตฉีหวนกงมาแล้วแต่ฉีหวนกงกลับทำในสิ่งที่ยอดคนทั่วไปทำไม่ได้นั่นคือการวางดาบลงแล้วยื่นมือออกไปหาศัตรูผู้มีปัญญาเขาแต่งตั้งกวนจงเป็นมหาเสนาบดีและยอมให้กวนจงเรียกเขาว่าบุตรบุญธรรมเพื่อสร้างความเชื่อมั่นอย่างสูงสุดกวนจงไม่ได้สอนให้ฉีหวนกงใช้เพียงคมดาบแต่เขาสอนวิชาเศรษฐศาสตร์การเมืองครั้งแรกของโลกเขาเปลี่ยนแคว้นฉีให้กลายเป็นศูนย์กลางการค้าเขาควบคุมราคาสินค้าและที่สำคัญที่สุดเขาประกาศนโยบายชูธงเทิดทูนกษัตริย์ราชวงศ์โจวเพื่อสั่งการเหล่าเจ้าเมืองนี่คือการใช้ซอฟต์พาวเวอร์ที่ชาญฉลาดที่สุดกวนจงไม่ได้เข้าทำลายระเบียบเก่าแต่เขาใช้ระเบียบเก่ามาเป็นเครื่องมือสร้างอำนาจให้แว่นแคว้นตัวเองจนฉีหวนกงกลายเป็นเจ้าปฐพีคนแรกที่ทุกคนต้องสยบยอมนี่คือบทเรียนที่บอกเราว่าความยิ่งใหญ่ไม่ได้มาจากการทำลายคู่แข่งเพียงอย่างเดียวแต่มาจากการบริหารทรัพยากรและการสร้างพันธมิตรที่เหนือชั้นแต่ในขณะที่แคว้นฉีกำลังรุ่งโรจน์ด้วยการบริหารที่มีประสิทธิภาพกลับมีกษัตริย์อีกองค์หนึ่งที่พยายามจะย้อนเวลากลับไปหาจารีตโบราณอย่างสุดโต่งนั่นคือซ่งเซียงกงเรื่องราวของซ่งเซียงกงคือโศกนาฏกรรมที่น่าเวทนาที่สุดครั้งหนึ่งในเหลียดกกในสมรภูมิฮงสุยกองทัพแคว้นซ่งของเขากำลังได้เปรียบกองทัพแคว้นฉู่ที่เป็นศัตรูกำลังข้ามแม่น้ำมาอย่างทุลักทุเลขุนพลของซ่งเซียงกงขออนุมัติให้โจมตีทันทีในขณะที่ศัตรูยังไม่พร้อมแต่ซ่งเซียงกงกลับสายหน้าแล้วตอบว่ายอดคนที่มีคุณธรรมย่อมไม่ทำร้ายคนที่กำลังลำบากและไม่โจมตีศัตรูที่ยังตั้งค่ายไม่เสร็จท่านผู้ฟังครับผลลัพธ์ของคุณธรรมที่ผิดทางคือความตายเมื่อกองทัพฉู่ข้ามแม่น้ำมาได้และตั้งขบวนทัพสำเร็จพวกเขาก็เข้าบทขยี้กองทัพแคว้นซ่งจนย่อยยับและซ่งเซียงกงเองก็ต้องได้รับบาดเจ็บสาหัสจนถึงแก่ความตายในเวลาต่อมาเลียดก๊กกำลังสอนเราผ่านเลือดของซ่งเซียงกงว่าในยุคที่โลกกำลังเปลี่ยนแปลงหากท่านยึดติดกับกฎเกณฑ์โบราณที่ไม่มีคนเล่นด้วยท่านจะไม่ใช่คนดีแต่ท่านจะเป็นเพียงผู้แพ้ที่น่าสมเพชที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์และหากท่านต้องการเห็นภาพของความทรหดที่แท้จริงไม่มีเรื่องราวใดจะงดงามไปกว่ามหากาพย์19 ปีแห่งการลี้ภัยของจิ้นเหวินกงจากองค์ชายผู้สูงศักดิ์ที่ถูกเล่ห์เหลี่ยมของสนมเอกอย่างลีจีปั่นหัวจนต้องหนีตายออกจากบ้านเกิดองค์ชายฉงหรือจิ้นเหวินกงต้องกลายเป็นขอทานพเนจรเขาเคยถูกชาวนาเยาะเย้ยด้วยการมอบก้อนดินให้แทนข้าวเขาเคยหิวโหยจนขุนนางคู่ใจอย่างเจี้ยจื่อทุยต้องยอมเฉือนเนื้อต้นขาตัวเองมาทำซุปให้เขากินเพื่อประทังชีวิตตลอด19 ปีที่ร่อนแร่ไปทั่วแผ่นดินจีนจิ้นเหวินกงไม่ได้แค่หนีตายแต่เขาคือการเก็บเกี่ยวประสบการณ์บริหารชีวิตครั้งยิ่งใหญ่เขาได้เห็นจุดอ่อนและจุดแข็งของทุกแคว้นที่เขาไปเยือนเขาเรียนรู้วิธีการวางตัววิธีการอดทนรอคอยและวิธีการสะสมบารมีและเชื่อไหมครับว่าแม้ตัวต้นเรื่องอย่างพระสนมหลีจีจะถูกกลุ่มขุนนางเก่ารุมสังหารตายตกตามกันไปตั้งแต่ปีแรกๆที่เขาเริ่มออกเดินทางแต่มลพิษทางการเมืองที่นางทิ้งไว้กลับสร้างแรงกระเพื่อมจนแคว้นเกิดสงครามกลางเมืองและทำให้เขาต้องเร่ร่อนหิวโหยในต่างแดนนานถึง19 ปีนี่คือบทเรียนว่าความผิดพลาดของผู้นำเพียงครั้งเดียวอาจต้องใช้เวลาชดใช้นานเกือบทั้งชีวิตจนในที่สุดเมื่อเขากลับมาทวงบัลลังก์แคว้นจิ้นในวัย62 ปีเขาก็เปลี่ยนแคว้นที่เคยเน่าเฟะด้วยการแย่งชิงอำนาจภายในให้กลายเป็นเครื่องจักรสงครามที่ไร้เทียมทานสงครามเฉิงผู่คือบทพิสูจน์ที่เขาสั่งถอยทัพ90 ลี้เพื่อรักษาสัจจะก่อนจะหันกลับมาขยี้ศัตรูจนราบคาบนี่คือยอดคนที่ไม่เพียงแค่ฉลาดแต่เขาทนทานดังเหล็กที่ผ่านการชุบตัวในกองไฟมานานเกือบครึ่งชีวิตและในช่วงเวลาเดียวกันนั่นเองทางตะวันตก
ดินแดนที่ทุกคนเคยมองข้ามและตราหน้าว่าเป็นเพียงพวกเลี้ยงม้าคนเถื่อนชายขอบก็กำลังสร้างรากฐานอย่างเงียบเชียบและน่าสะพรึงกลัวท่านจะได้พบกับแคว้นฉินในยุคตั้งไข่ยุคที่กษัตริย์ฉินมู่กงยอมลดตัวลงไปไถ่ตัวทาสเฒ่าคนหนึ่งด้วยหนังแกะเพียง5 ผืนแต่ทาสเฒ่านามว่าไปหลี่ซีผู้นี้กลับเป็นปราชญ์ผู้ซ่อนคมที่เข้ามาวางรากฐานวางพิมพ์เขียวทั้งการเมืองและเศรษฐกิจจนทำให้แคว้นฉินเริ่มมีเขี้ยวเล็บและกลายเป็นเสือร้ายที่พร้อมจะตะปบภาคกลางในเวลาต่อมานี่คือบทเรียนที่บอกเราว่าชัยชนะในอนาคตไม่ได้วัดกันที่ความยิ่งใหญ่ในปัจจุบันแต่วัดกันที่ว่าใครจะมองเห็นมูลค่าของปัญญาได้ก่อนกันรวมไปถึงการก่อตัวอย่างลับๆของพญามังกรแดนใต้ที่ชื่อว่าแคว้นฉูและในช่วงเวลาเดียวกันนั่นเองทางตอนใต้ที่ถูกมองว่าเป็นดินแดนป่าเถื่อนมังกรอีกตัวหนึ่งก็กำลังซุ่มเงียบอย่างน่าสะพรึงกลัวนั่นคือฉูจวงกงตลอด3 ปีที่เขาทำตัวเป็นกษัตริย์เสเพลแท้จริงแล้วมันคือการซุ่มเงียบเพื่อสังเกตว่าใครคือขุนนางใจคดและใครคือยอดคนที่มีความซื่อสัตย์เมื่อเขาสลัดคราบขี้เมาออกฉูจวงกงก็กวาดล้างสิ่งปฏิกูลในราชสำนักและนำทัพบุกขึ้นเหนือเพื่อถามถึงน้ำหนักของกระถางศักดิ์สิทธิ์ของราชวงศ์โจวเป็นการประกาศว่าบัดนี้มหาอำนาจจากแดนใต้พร้อมแล้วที่จะขึ้นเป็นเจ้าโลกซึ่งรายละเอียดความเดือดดาลของพญามังกรแดนใต้ก้อนนี้ผมได้จัดทำเป็นตอนพิเศษคัดแยกไว้ให้ทุกท่านได้ชำแหละกันแบบจุใจเรียบร้อยแล้วใน EP แทรกที่จะตามมาติดๆครับและนี่คือการก้าวเข้ามาเติมเต็มจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายของระบบ5เจ้าปัตภีหรือยุคสมัยที่เหล่าแว่นแคว้นมหาอำนาจต่างงัดข้อกันขึ้นมาเป็นพี่ใหญ่ผู้กุมชะตาแผ่นดินแทนฮ่องเต้ราชวงศ์โจวอันไร้น้ำยาครับไล่เรียงมาตั้งแต่ฉีหวนกงย่อซีโอแห่งแคว้นฉีซ่งเซียงกงคนดีสีเลียดก๊กแห่งแคว้นซ่งจิ้นหวนกงบุรุษเหล็กทรหดแห่งแคว้นจิ้นฉินมู่กงเสือร้ายชายขอบแห่งแคว้นฉินจนมาจบที่พญามังกรแดนใต้อย่างฉูจวงกงในตอนนี้เองครับนี่คือภาพรวมของยุคก่อร่างและบทเรียนราคาแพงของจารีตยุคที่ความศักดิ์สิทธิ์แบบเดิมถูกเผาทำลายไปพร้อมกับกลไฟสัญญาณของนางเปาสือและถูกแทนที่ด้วยความเย็นชาของเจิ้งจวงกงปัญญาของกวนจงความทรหดของจิ้นเหวินกงพิมพ์เขียวปฏิวัติประเทศของไปหลี่ซีรวมไปถึงการก่อตัวอย่างลับๆของพญามังกรแดนใต้ที่ชื่อว่าแคว้นฉูทุกเหตุการณ์ที่ข้าพเจ้าพรรณนามานี้ไม่ใช่เพียงเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วจบไปแต่มันคือการวางรากฐานของหมากรุกกระดานที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแผ่นดินมังกรกำลังถูกหล่อหลอมด้วยเลือดและน้ำตาเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับยุคสมัยที่โหดร้ายยิ่งกว่าเดิมยุคที่ความแค้นจะถูกเปลี่ยนเป็นยุทธศาสตร์และกลวิธีสังหารจะถูกยกระดับขึ้นเป็นศิลปะท่านเห็นหรือยังครับว่าเพียงแค่ช่วงเริ่มต้นของมหากาพย์เลียดก๊กความเข้มข้นและบทเรียนที่ได้รับก็น่าทึ่งจนแทบจะกลบทุกสิ่งที่เราเคยรู้มาเสียสิ้นและนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นเพราะในตอนหน้าเราจะก้าวเข้าสู่สมรภูมิที่ไม่มีคำว่าปราณียุคที่ยอดคนอย่างซุนวูจะเปลี่ยนโลกการทหารไปตลอดกาลเตรียมใจของท่านให้พร้อมเพราะมหากาพย์เลียดก๊กกำลังจะทวีความรุนแรงขึ้นทุกขณะและผมสัญญาว่าทุกนาทีที่ท่านสละเวลาฟังจะเปลี่ยนวิธีคิดและสายตาที่ท่านมองโลกใบนี้ไปชั่วกัลปาวสานปฐมบทแห่งความวุ่นวายสิ้นสุดลงแล้วแต่เพลิงสงครามที่แท้จริงเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นณบัดนี้ ท่านผู้ฟังครับหลังจากที่เราได้เห็นการพังทลายของจารีตประเพณีและการก่อร่างสร้างตัวของเหล่ามหาอำนาจในยุคแรกไปแล้วบัดนี้กงล้อแห่งประวัติศาสตร์กำลังหมุนเข้าสู่ช่วงเวลาที่มืดมิดหดหู่และเดือดพล่านที่สุดช่วงหนึ่งของมหากาพย์เลียดก๊กช่วงเวลาที่ความขัดแย้งไม่ได้เกิดจากการแย่งชิงดินแดนธรรมดา
แต่มันถูกจุดประกายขึ้นจากก้นบึ้งของหัวใจมนุษย์ นั่นคือ ความแค้นและการทำลายสัจจะความแค้นทำให้คนกลายเป็นปีศาจแต่ปีศาจที่ใช้สติปัญญาและกฎเหล็กคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในสมรภูมิในยุคแห่งเพลิงแค้นและการปฏิวัติด้วยกฎเหล็กนี้ ท่านจะได้เห็นว่าเมื่อความเจ็บปวดส่วนตัวถูกนำมาหลอมรวมกับอำนาจรัฐมันจะกลายเป็นฟันเฟืองที่บดขยี้ทุกสรรพสิ่งให้แหลกเป็นผุยผงได้อย่างไรความเดือดดาลในพาร์ทนี้จะพาทุกท่านไปปักหมุดเริ่มต้นทันทีหลังจากสิ้นร่มเงาของมหาอำนาจอย่างจิ้นเหวินกงเมื่อมิตรภาพที่เคยร่วมสาบานระหว่างแคว้นฉินและแคว้นจิ้นกลับต้องพังทลายลงเพราะความโลภท่านจะได้พบกับแผนการลอบบุกแคว้นเจิ้งอันเหี้ยมเกรียมของฉินมู่กงจนนำไปสู่ยุทธการช่องเขาเหยาสมรภูมิซุ่มโจมตีที่นองเลือดที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์แคว้นจิ้นเข้าบทขยี้กองทัพฉินจนย่อยยับแม่ทัพถูกจับกุมทั้งหมดแปรรูปมิตรแท้ให้กลายเป็นศัตรูคู่อาฆาตข้ามศตวรรษแต่ทว่าท่ามกลางซากศพนั้นฉินมู่กงกลับสร้างบทเรียนผู้นำขั้นเทพด้วยการยืดอกรับความผิดพลาดไว้แต่เพียงผู้เดียวร้องไห้ขอโทษลูกน้องเพื่อซื้อใจขุนพลให้กลับมาถวายหัวทำงานใหญ่ต่ออีกครั้งและเมื่อแคว้นจิ้นเรืองอำนาจจนกลายเป็นเบอร์หนึ่งแผ่นดินก็ต้องสั่นสะเทือนด้วยการเฉือดเฉือนคมคายในราชสำนักท่านจะได้พบกับสุดยอดกลยุทธ์การล่าตัวคนเก่งหรือ Head Hunting Strategy ระดับ Masterpiece ระหว่างยอดขุนนางผู้ทรงอิทธิพลอย่างเจ้าตุนกับสื่อหุ้ยยอดกุนซือที่ถูกเล่ห์กลการเมืองเล่นงานจนต้องพลัดถิ่นไปอยู่แคว้นคู่แข่งแคว้นจิ้นเปิดแผนจารชนซ้อนกลพลิกแผ่นดินชิงไหวชิงพริบเพื่อดึงตัวมันสมองระดับคีย์แมนคนนี้ให้กลับคืนถิ่นเพื่อปรับดุลอำนาจประเทศแต่ในขณะที่ภาคเหนือขัดแย้งกันนัวเนียเพลิงแค้นฝังกระดูกก้อนใหญ่ที่สุดก็ได้อุบัติขึ้นทางตอนใต้ที่นี่ท่านจะได้พบกับยอดขุนพลอูจือสวีบุรุษผู้ต้องทนมองบิดาและพี่ชายถูกกษัตริย์แคว้นฉู่สั่งประหารอย่างอายุติธรรมความเครียดแค้นที่อัดแน่นจนล้นอกทำให้อูจือสวีถึงกับผมงอกขาวโพลนไปทั้งหัวภายในคืนเดียวในระหว่างหนีตายและเมื่อเขาเดินทางมาถึงแคว้นอูเขาได้นำพาสุดยอดมันสมองแห่งยุคมาด้วยชายผู้แบกม้วนไม้ไผ่ที่จารึกรหัสลับแห่งการทหารอันเป็นตำนานคำฟ้าชายที่ชื่อว่าซุนวูการปรากฏตัวของซุนวูคือการทุบทำลายระบบอุปถัมภ์เดิมๆเพื่อสร้างกฎทหารที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในโลกท่านจะได้ขนลุกไปกับการสาธิตฝึกทหารวังหลังที่ซุนวูประกาศความเด็ดขาดด้วยการสั่งตัดหัวพระสนมเอกคนโปรด2 นางทิ้งต่อหน้ากษัตริย์โทษฐานไม่ฟังคำสั่งเลือดที่สาดกระเซ็นในวันนั้นเปลี่ยนกองทัพหญิงงามให้กลายเป็นเครื่องจักรสังหารดังเหล็กกล้าและด้วยคัมภีร์พิชัยสงครามของซุนวูอูจือสวีจึงสามารถนำทัพบุกทะลวงเข้ายึดเมืองหลวงแคว้นฉู่ขุดศพกษัตริย์ทรราชขึ้นมาเคี่ยนตี300 ทีเพื่อระบายความแค้นที่สุมทรวงมานับ10 ปีทว่าโศกนาฏกรรมทางใต้ยังทวีความบ้าคลั่งไม่หยุดเมื่อแคว้นเย่วก้าวเข้ามาเป็นคู่ปรับใหม่ท่านจะได้พบกับสุดยอดความอดทนก้าวข้ามขีดจำกัดมนุษย์ของกษัตริย์โกเจียนผู้พ่ายแพ้สงครามจนถูกลดศักดิ์ศรีไปเป็นทาสขัดรองเท้าและยอมกระทั่งชิมอุจจาระศัตรูเพื่อซื้อความตายใจเมื่อได้รับอิสรภาพโกเจียนสั่งห้ามนอนเตียงนุ่มแต่นอนบนกองฟืนแขวนดีขมๆไว้ชิมเตือนใจทุกเช้าค่ำพร้อมงัดอาวุธชีวภาพที่ทรงพลังที่สุดในปฐพีอย่างนารีพิฆาตส่งตัวไซซีหญิงงามสถานโลกเข้าไปแทรกซึมบ่อนทำลายและสูบเอาวิจารณญาณของกษัตริย์แคว้นอูจนรัฐพังพินาศจากภายในเปิดทางให้โกเจียนชักดาบล้างแค้นได้อย่างสะใจในบั้นปลายแต่ท่านผู้ฟังครับในขณะที่คนทางใต้กำลังเข็นฆ่ากันด้วยไฟแค้นย้อนกลับมาที่มหาอำนาจอันดับหนึ่งอย่างแคว้นจิ้นบทเรียนราคาแพงที่สุดของประวัติศาสตร์ก็ได้อุบัติขึ้นแคว้นจิ้นพิสูจน์ให้โลกเห็นว่าองค์กรที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้พังเพราะศัตรูภายนอกแต่พังเพราะหนอนบ่อนไส้และการเล่นการเมืองหลังบ้านการแข่งแย่งชิงดีของกลุ่มตระกูลบริหารนำไปสู่
ยุทธการจิ้นหยาง สงครามนรกใต้น้ำ และการหักหลังที่โลกต้องจารึก เมื่อ3 ตระกูลใหญ่จับมือกันรุมกินโต๊ะตระกูลจื้อจึงส่งผลให้แคว้นจิ้นที่ยิ่งใหญ่ค้ำฟ้ามาหลายร้อยปี ถูกฉีกแยกออกเป็น3 ประเทศทันที นั่นคือแคว้นเจ้า แคว้นเว่ย และแคว้นหาน เหตุการณ์3 ตระกูลแบ่งแคว้นจิ้นในครั้งนี้ คือแรงกระเพื่อมมหาศาลที่ทุบทำลายระเบียบเก่าจนแหลกละเอียด และเป็นประตูดังปังที่เปิดม่านพาทั้งแผ่นดินก้าวเข้าสู่ยุคจ้านกัวอยังเป็นทางการ และท่ามกลางเศษซากความล่มสลายของแคว้นจิ้นนี้เอง ท่านจะได้พบกับวี่รั่ง มือสังหารที่ซื่อสัตย์และบ้าคลั่งที่สุดในประวัติศาสตร์ ชายผู้ปฏิญาณว่าจะพลีชีพเพื่อล้างแค้นให้เจ้านายตระกูลจื้อวี่รั่งยอมเอายางรักทาตัวจนผิวหนังผุพองเน่าเฟะกลายเป็นคนเสียโฉม และยอมกลืนถ่านไฟร้อนๆลงคอเพื่อทำลายกล่องเสียงของตนเอง เพียงเพื่อไม่ให้ศัตรูจำหน้าและน้ำเสียงได้ หัวใจที่เด็ดเดี่ยวของเขาพุ่งก้าวข้ามความตายจนแม้กระทั่งศัตรูยังต้องคุกเข่าหลั่งน้ำตาคารวะในสัจจะวาจาของบุรุษผู้นี้ และปิดท้ายยุคแห่งการปฏิวัติด้วยกฎเหล็กนี้ด้วยเรื่องราวของยอดขุนพลผู้เก่งกาจแต่เลือดเย็นที่สุดอย่างอูฉี่ชายผู้มีพรสวรรค์ด้านการทหารเทียบเท่าซุนวูแต่เพื่อความทะเยอทะยานและตำแหน่งแม่ทัพแคว้นหลู่อูฉี่กล้าชักกระบี่ตัดหัวภรรยาบังเกิดเกล้าวของตนเองโยนแทบเท้ากษัตริย์เพื่อพิสูจน์ความภักดีเขาคือผู้นำลัทธินิตินิยมยุคแรกที่เปลี่ยนแคว้นเว่ยให้กลายเป็นจักรวาลสงครามที่ไร้เทียมทานแต่สุดท้ายความโหดร้ายไร้เมตตาธรรมก็ย้อนกลับมาฉีกร่างของเขาจนแหลกเหลวในวาระสุดท้ายของชีวิตนี่คือภาพรวมของยุคแห่งเพลิงแค้นและการปฏิวัติด้วยกฎเหล็กยุคที่มนุษย์งัดเอาสันดานดิบผสมกับสติปัญญาขั้นสูงสุดออกมาบดขยี้กันอย่างไม่มีคำว่าปราณีจากช่องเขาเหยารอยยิ้มอาบยาพิษของไซซีกฎทหารที่เขียนด้วยเลือดของซุนวูความล่มสลายของแคว้นจิ้นทานไฟร้อนระอุในลำคอของวี่รั่งไปจนถึงรอยเลือดบนคมกระบี่ของอูฉี่ทุกชีวิตล้วนเป็นหมากตัวสำคัญที่ถูกวางลงบนกระดานแห่งประวัติศาสตร์พวกเขาทำให้เราตระหนักว่าอำนาจที่แท้จริงไม่ได้มาจากจำนวนทหารแต่มาจากจิตใจที่แกร่งกร้าวและไม่ยอมจำนนต่อโชคชะตานี่คือเรื่องราวที่จะทำให้ท่านต้องสะท้านไปถึงขั้วหัวใจและมันกำลังปูทางไปสู่กระดานหมากรุกที่บ้าคลั่งยิ่งกว่าเดิมเตรียมตัวท่านให้พร้อมครับเพราะในพาร์ทต่อไปเราจะก้าวเข้าสู่ยุคจ้านกัวอย่างเต็มรูปแบบยุคแห่งสงครามน้ำหมึกและเหลี่ยมคูของยอดคนยุคที่สติปัญญาและปลายลิ้นจะเข้ามาแทนที่คมดาบและบัณฑิตผู้ยากไร้จะสามารถชักใยกษัตริย์ทั้งแผ่นดินให้อยู่ในกำมือวาทศิลป์ขั้นเทพนั้นจะทรงพลังมากกว่ากองทัพนับล้านได้อย่างไรยุคจ้านกัวที่แท้จริงกำลังจะเปิดม่านขึ้นณบัดนี้ครับ ท่านผู้ฟังครับเมื่อกงล้อแห่งประวัติศาสตร์ได้บดขยี้แผ่นดินมังกรผ่านยุคชุนชิวที่เต็มไปด้วยการรักษาจารีตและศักดิ์ศรีแบบจอมปลอมมาได้ระยะหนึ่งม่านหมอกแห่งความสับสนก็เริ่มจางหายไปสิ่งที่เผยให้เห็นเบื้องหน้าคือสมรภูมิที่เปลือยเปล่าและโหดร้ายที่สุดเท่าที่มนุษยชาติเคยผ่านพบนี่คือจุดเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ยุคจ้านกัวหรือยุคแห่ง7 รัฐผู้รณรงค์ในยุคนี้ไม่มีอีกแล้วคำว่าน้ำใจนักกีฬาไม่มีอีกแล้วการรอให้ศัตรูจัดทัพเสร็จแล้วค่อยเข้าโจมตีทุกแว่นแคว้งต่างตระหนักดีว่ากฎเพียงข้อเดียวที่จะทำให้พวกเขาอยู่รอดได้คือผู้ชนะเขียนประวัติศาสตร์ส่วนผู้แพ้ต้องถูกลบชื่อออกจากแผ่นดินแต่สิ่งที่ทำให้ยุคจ้านกัวกลายเป็นยุคที่ทรงเสน่ห์และลุ่มลึกที่สุดในมหากาพย์เลียดก๊กไม่ใช่ความยิ่งใหญ่ของกองทัพไม่ใช่จำนวนม้าศึกหรือรถม้าที่ฝุ่นตลบอบอวนแต่ทว่ามันคือยุคที่อาวุธที่ทรงพลังที่สุดไม่ได้ทำมาจากเหล็กกล้าแต่มันทำมาจากน้ำหมึกและปลายลิ้น
ผมมีคำถามที่อยากจะท้าทายความคิดของท่านผู้ฟังครับวาทศิลป์แบบไหนที่สยบกองทัพได้โดยไม่ต้องเสียเลือดแม้แต่หยดเดียวและใครกันคือยอดนักปั่นที่แท้จริงที่สามารถชักใยโลกทั้งใบให้อยู่ในกำมือเรามาเริ่มต้นการเดินทางในยุคแห่งมันสมองนี้ด้วยเรื่องราวของการปฏิรูปที่แลกมาด้วยความตายอันน่าสยดสยองที่สุดเรื่องราวของยอดบุรุษนามว่าซางยางในขณะที่แคว้นฉินถูกแว่นแคว้นอื่นมองว่าเป็นเพียงดินแดนคนเถื่อนชายขอบซางยางบัณฑิตผู้พกพาลัทธินิตินิยมหรือกฎหมายเหล็กได้เดินเข้ามายื่นข้อเสนอที่จะพลิกโฉมหน้าแคว้นฉินไปตลอดกาลซางยางไม่ได้สอนให้คนมีคุณธรรมแบบขงจื้อแต่เขาสร้างระบบที่เปลี่ยนมนุษย์ธรรมดาให้กลายเป็นเครื่องจักรสงครามเขาออกกฎหมายที่เด็ดขาดและไร้ความปราณี ใครทำความดีในสนามรบจะได้เลื่อนยศ ใครขี้ขลาดต้องตกเป็นทาส แม้แต่ชาวบ้านที่ทิ้งการเกษตรไปทำตลกหน้าม่านก็ต้องถูกจับไปเป็นแรงงานทาส เพื่อสร้างความศักดิ์สิทธิ์ให้แก่กฎหมายซางยางกล้าท้าทายอำนาจมืดด้วยการสั่งลงโทษเจ้านายชั้นผู้ใหญ่ที่ทำผิดกฎหมาย แม้กระทั่งพระอาจารย์ขององค์รัชทายาทก็ยังถูกลงทันด้วยการสักหน้าและตัดจมูก ผลลัพธ์ที่ได้คือแคว้นฉินกลายเป็นมหาอำนาจที่กองทัพกระหายการตัดหัวศัตรูยิ่งกว่าการได้ทองคำแต่ทว่าราคาของการเปลี่ยนแปลงที่ถอนรากถอนโคนนี้ช่างแสนแพงครับเมื่อกษัตริย์องค์เดิมสวรรคตรัชทายาทที่เคยเก็บความแค้นไว้ในใจได้ขึ้นครองราชย์ซางยางผู้สร้างความยิ่งใหญ่ให้แคว้นฉินกลับถูกตั้งข้อหากบฏและถูกตัดสินประหารชีวิตด้วยวิธีที่เหี้ยมโหดที่สุดนั่นคือการใช้รถม้า5 คันผูกติดกับแขนขาและคอแล้วควบขับไปคนละทิศละทางเพื่อฉีกถึงร่างของเขาให้แหลกเป็นชิ้นๆร่างของซางยางอาจถูกฉีกขาดแต่กฎหมายของเขาได้ฝังรากลึกลงไปในแผ่นดินฉินและกลายเป็นเขี้ยวเล็บที่จะรอวันขย่ำคอหอยอีก6 แคว้นที่เหลือและเมื่อเราหันหน้าเข้าสู่สมรภูมิแห่งมันสมองท่านจะได้พบกับเรื่องราวความแค้นของศิษย์ร่วมสำนักหุบเขาปีศาจที่จะทำให้ท่านรู้ว่าความเจ็บปวดทางสรีระไม่อาจทำลายอัจฉริยภาพได้นี่คือเรื่องราวของซุนปินยอดกุนซือผู้เป็นทายาทของซุนวูซุนปินมีสหายร่วมเรียนนามว่าผางเจวียนเมื่อผางเจวียนได้ลงจากเขาไปรับตำแหน่งแม่ทัพใหญ่แห่งแคว้นเว่ยเขากลับเกิดความริษยาในสติปัญญาของซุนปินที่เหนือกว่าตนผางเจวียนจึงใช้เล่ห์เหลี่ยมหลอกซุนปินมาที่แคว้นเว่ยยัดข้อหากบฏและสั่งลงโทษด้วยการควักลูกสะบ้าหัวเข่าทั้ง2 ข้างออกทิ้งพร้อมกับสักหน้าให้กลายเป็นนักโทษชั้นเลวหวังจะตัดอนาคตไม่ให้ซุนปินก้าวเดินในเส้นทางทหารได้อีกต่อไปท่านผู้ฟังลองจินตนาการถึงชายที่สูญเสียขาทั้ง2 ข้างต้องคลานคุกเข่าอยู่กับพื้นและเพื่อเอาชีวิตรอดซุนปินต้องแกล้งเป็นคนบ้ายอมกินแม้กระทั่งน้ำล้างคอกหมูและอุจจาระเพื่อตบตาผางเจวียนจนกระทั่งทูตแคว้นฉีแอบลักลอบพาเขาหนีออกมาได้ซุนปินผู้พิการได้กลับมาพังงาดอีกครั้งในฐานะกุนซือใหญ่แห่งแคว้นฉีเขาใช้กลยุทธ์ล้อมเว่ยช่วยเจ้าที่หลอกล่อให้กองทัพของผางเจวียนต้องอ่อนล้าและจุดไคลแม็กซ์ได้มาถึงที่หุบเขาม้าหลิงซุนปินสั่งทหารลอกเปลือกต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งออกแล้วเขียนข้อความด้วยหมึกไว้ว่าผางเจวียนจะต้องตายใต้ต้นไม้นี้เมื่อผางเจวียนนำทัพฝ่าความมืดมาถึงและจุดไฟเพื่ออ่านข้อความนั้นพายุลูกเกาทันนับหมื่นก็พุ่งเข้าใส่ร่างของเขาทันทีนี่คือการล้างแค้นของคนพิการที่ใช้เพียงสติปัญญาบดขยี้ศัตรูที่สมบูรณ์แข็งแรงจนย่อยยับแต่ถ้าท่านคิดว่าซุนปินเก่งกาจแล้วท่านต้องมาพบกับบุรุษ2 คนที่ใช้เพียงลิ้นพลิกฟ้าคว่ำดินพวกเขาคือซูฉินและจางอี2 ยอดนักปั่นแห่งยุคจ้านกัวซูฉินบัณฑิตตกอับที่กลับบ้านไปก็มีแต่คนดูถูกภรรยาไม่ยอมทอผ้าให้พี่สะใภ้ไม่ยอมทำกับข้าวให้กิน
เขาแค้นใจจนต้องเอาเหล็กแหลมทิ่มแทงต้นขาตัวเองทุกครั้งที่ง่วงนอนเพื่ออ่านตำราจนในที่สุดเขาได้ค้นพบกลยุทธ์สหรัฐแนวตั้งหรือการรวมตัวกันของ6แคว้นใหญ่เพื่อต้านทานแคว้นฉินซูฉินเดินทางไปกล่อมกษัตริย์ทั้ง6แคว้นด้วยวาทศิลป์ที่คมคายราวกับใบมีดจนกษัตริย์ทั้ง6แคว้นยอมมอบตราประทับมหาเสนาบดีให้เขาแขวนไว้ที่เอวถึง6ตราเพียงแค่ลมปากของซูฉินก็สามารถสร้างกำแพงพันธมิตรที่ทำให้ทหารแคว้นฉินนับแสนไม่กล้าก้าวเท้าออกจากด่านหานกู่กวนยาวนานถึง15 ปีแต่อนิจจากำแพงที่สร้างด้วยน้ำลายย่อมถูกทำลายด้วยน้ำลายเมื่อสหายร่วมสำนักอย่างจางอีปรากฏตัวขึ้นจางอีเลือกรับใช้แคว้นฉินและใช้กลยุทธ์สหรัฐแนวนอนเพื่อเข้าไปปั่นป่วนพันธมิตร6แคว้นให้แตกกระจายจางอีใช้ความโลภและความหวาดระแวงของมนุษย์เป็นเครื่องมือเขาหลอกกษัตริย์แคว้นฉู่ว่าจะมอบดินแดนให้600 ลี้หากยอมตัดขาดจากแคว้นฉีแต่เมื่อกษัตริย์ฉู่หลงเชื่อและตัดความสัมพันธ์จางอีกลับยิ้มหมิ่นๆและบอกว่าข้าหมายถึงที่ดินส่วนตัว6 ลี้ไม่ใช่600 ลี้ความกระร่อนและเล่ห์เหลี่ยมของจางอีทำให้พันธมิตร6แคว้นหันมาเข็นฆ่ากันเองนี่คือสุดยอดของสงครามจิตวิทยาที่ผู้กันและคำพูดทรงอำนาจยิ่งกว่าการยกกองทัพไปบุกตีเมืองเสียอีกและท่ามกลางสมรภูมิของเหล่าบุรุษผู้บ้าอำนาจเรากลับได้เห็นการผงาดขึ้นของสตรีผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์นางพญาคนแรกผู้กุมชะตาแคว้นฉินหมี่เยี่ยหรือส่วนไทเฮาจากสตรีที่เป็นเพียงองค์หญิงบรรณาการที่ถูกส่งมาเป็นสนมปลายแถวหมี่เยี่ยใช้ความฉลาดล้ำลึกก้าวข้ามการแย่งชิงอำนาจในวังหลังอันหนองเลือดและเมื่อกษัตริย์สวรรคตนางได้ผลักดันบุตรชายของนางขึ้นเป็นกษัตริย์ส่วนตัวนางเองรวบอำนาจว่าราชการหลังม่านกลายเป็นไทเฮาองค์แรกของแผ่นดินมังกรแต่ความเด็ดขาดของหมี่เยี่ยไม่ได้หยุดอยู่แค่ในวังหลวงเมื่อเผ่าป่าเถื่อนอี้ชวีที่อยู่ชายแดนเป็นภัยคุกคามหมี่เยี่ยไม่ได้ส่งกองทัพไปปราบแต่นางส่งตัวนางเองไปเป็นเหยื่อล่อนางยอมหลับนอนกับกษัตริย์อี้ชวียอมตั้งครรภ์และคลอดบุตรให้ถึง2 คนเพื่อซื้อความตายใจยาวนานนับ10 ปีและเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมนางล่อลวงกษัตริย์อี้ชวีเข้ามาในวังฉินแล้วสั่งทหารสับเขาเป็นชิ้นๆต่อหน้าต่อตาเป็นการล้างบางเผ่าป่าเถื่อนขยายดินแดนแคว้นฉินออกไปอย่างมหาศาลโดยไม่ต้องเสียเลือดเนื้อของทหารฉินเลยแม้แต่น้อยนี่คือความอำมหิตและชั้นเชิงทางการเมืองที่แม้แต่บุรุษอก3 ศอกยังต้องขนลุกสยองขวัญเมื่อแคว้นฉินเริ่มแข็งแกร่งจนเกินต้านทานยุคจ้านกัวก็ก้าวเข้าสู่ยุคของการชิงไหวชิงพริบระดับรากหญ้านั่นคือยุคของ4 คุณชายผู้ยิ่งใหญ่เมิ่งฉางจุวินแห่งแคว้นฉีสิ้นหลิงจุวินแห่งแคว้นเว่ยผิงหยวนจุวินแห่งแคว้นเจ้าและชุนเซินจุวินแห่งแคว้นฉู่นี่คือยุคที่ผู้มีอำนาจต่างพากันเลี้ยงดูแขกผู้มาเยือนนับพันคนไว้ในจวนไม่ว่าจะเป็นนักปราชญ์มือสังหารหรือแม้กระทั่งโจรขโมยไก่เพราะในยุคนี้พวกเขารู้ดีว่าความสามารถเพียงเล็กน้อยอาจพลิกชะตาประเทศชาติได้ท่านจะได้ฟังเรื่องราวสุดระทึกของเมิ่งฉางจุนที่หนีรอดจากเงื้อมมือแคว้นฉินมาได้เพราะมีลูกน้องที่ปลอมเสียงใกล้ขันลวงให้ทหารยามเปิดประตูด่านก่อนรุ่งสางท่านจะได้เห็นความกล้าหาญของซิ่นหลิงจุนที่ยอมขโมยตราพยัคฆ์จากห้องนอนกษัตริย์เพื่อสั่งเคลื่อนกองทัพไปช่วยแคว้นเพื่อนบ้านที่กำลังถูกแคว้นฉินล้อมเมืองและเพื่อเป็นการปิดฉากพาร์ทแห่งมันสมองนี้ไม่มีเรื่องราวใดที่จะสะท้อนความโหดร้ายและการพลิกผันของโชคชะตาได้ดีเท่ากับการคัมแบ็กของบัณฑิตผู้มาจากกองซ่วมฟ้านซุยเป็นเพียงที่ปรึกษาผู้น้อยในแคว้นเว่ยแต่ถูกใส่ร้ายว่าเป็นสายลับเขาถูกเสนาบดีแคว้นเว่ยสั่งทุบตีจนซี่โครงหักฟันร่วงหมดปากและถูกนำร่างที่บอบช้ำปางตายม้วนด้วยเสื่อไม้ไผ่โยนทิ้งลงในส้วมของจวนเสนาบดีมิหนำซ้ำแขกที่มาร่วมงานเลี้ยงยังพากันเดินมาปัสสาวะรดร่างของเขาเพื่อเป็นการเยาะเย้ยท่านผู้ฟังครับหากมนุษย์ธรรมดาเผชิญความอัปยศระดับนี้
คงตรอมใจตายไปแล้ว แต่ฟ้านซุยใช้เศษเสี้ยวของเรี่ยวแรงที่เหลืออยู่ แกล้งตายและติดสินบนคนเฝ้ายามให้ปล่อยเขาหนีไป เขาเปลี่ยนชื่อแท้ลักลอบเข้าสู่แคว้นฉิน และอดทนรอคอยจนกระทั่งได้เข้าเฝ้ากษัตริย์ฉิน วินาทีที่ฟ้านซุยเปิดปากพูด เขาไม่ได้ขอร้องความเป็นธรรม แต่เขาได้นำเสนอสุดยอดมหาวิถีที่จะทำให้แคว้นฉินกลืนกินโลกใบนี้ นั่นคือกลยุทธ์ ตีใกล้ ผูกมิตรไกล ฟ้านซุยเสนอให้แคว้นฉินเลิกส่งกองทัพข้ามประเทศไปตีแคว้นที่อยู่ไกล แต่ให้ผูกมิตรไว้ก่อน แล้วหันมาบดขยี้แคว้นที่อยู่ติดพรมแดน เพื่อขยายอาณาเขตไปเรื่อยๆทีละก้าวแผนการนี้ทำให้ฟ้านซุยได้รับการแต่งตั้งเป็นมหาเสนาบดีแห่งแคว้นฉิน และเมื่อเขามีอำนาจล้นฟ้า สิ่งแรกที่เขาทำคือการบีบคั้นให้แคว้นเว่ยส่งตัวคนที่เคยกระซวกเขาลงส้วมมาสับเป็นชิ้นๆเพื่อชำระหนี้แค้นที่ฝังลึกทะลุถึงกระดูกนี่แหละครับท่านผู้ฟังคือยุคจ้านกัว ยุคที่น้ำหมึกผสมกับเลือด ยุคที่ลิ้นและคำพูดสามารถก่อสงครามหรือยุติสงครามได้ในชั่วข้ามคืน ท่านเห็นหรือยังครับว่า สติปัญญาและเล่ห์เหลี่ยมของมนุษย์ในยุคนี้มันลุ่มลึกและเต็มไปด้วยชั้นเชิงที่ซับซ้อนยิ่งกว่ายอดเขาสามก๊กมากมายนัก แต่นี่เป็นเพียงแค่พายุอารมณ์ก่อนที่พายุเฮอริเคนแห่งการทำลายล้างที่แท้จริงจะมาเยือน เพราะเมื่อกลยุทธ์ตีใกล้ผูกมิตรไกลของฟ้านซุยถูกนำมาใช้แผ่นดินทั้ง6แคว้นก็เปรียบเสมือนเนื้อชิ้นโตที่กำลังรอวันถูกหั่นเตรียมลมหายใจของท่านให้ลึกที่สุดครับเพราะในพาร์ทต่อไปเรากำลังจะก้าวเข้าสู่บทสรุปที่นองเลือดที่สุดของมหากาพย์เลียดก๊กยุคแห่งการกวาดล้างครั้งสุดท้ายการปรากฏตัวของเทพเจ้าแห่งสงครามผู้ฝังทหารทั้งเป็น 400,000 คนและการก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดของชายผู้กุมชะตาโลกมหาจักรพรรดิจินซีฮ่องเต้สมรภูมิสุดท้ายกำลังรอท่านอยู่ครับ ท่านผู้ฟังครับ ในที่สุดกงล้อแห่งการเวลาก็ได้บดขยี้แผ่นดินมังกรมาจนถึงช่วงเวลาที่มืดมิดและหนองเลือดที่สุด 500 ปีแห่งความโกลาหล 500 ปีแห่งการหักหลัง และ 500 ปีแห่งสงครามที่พรากชีวิตผู้คนไปนับไม่ถ้วน บัดนี้กระดานหมากรุกที่เต็มไปด้วยซากศพกำลังจะถูกรูปยอด หมากทุกตัวบนกระดานกำลังจะถูกกวาดทิ้ง เพื่อเปิดทางให้กับเจ้าปฐพีเพียงหนึ่งเดียวที่จะก้าวขึ้นมาประทับบนบัลลังก์แห่งมหาจักรวรรดิ แต่ก่อนที่เราจะไปถึงจุดสูงสุดของอำนาจ ผมมีคำถามที่อยากจะฝากให้ท่านผู้ฟังได้คบคิดลงไปให้ลึกถึงก้นบึ้งของหัวใจ เมื่อคนทั้งแผ่นดินต้องก้มกราบชายเพียงคนเดียว ราคาที่เขาต้องจ่ายนั้นคุ้มค่าหรือไม่ เพื่อตอบคำถามนี้ เราต้องย้อนกลับไปดูเส้นทางที่ปูด้วยเลือดและกระดูกของมนุษย์ เส้นทางที่เริ่มต้นด้วยความอำมหิตของชายผู้ถูกขนานนามว่าเทพเจ้าแห่งสงคราม ไปฉี่ในสมรภูมิฉางผิงอันลือลั่นแคว้นฉินและแคว้นเจ้าได้ทุ่มเทสรรพกำลังทั้งหมดที่มีเพื่อตัดสินชะตากรรมของแผ่นดินกองทัพนับล้านเผชิญหน้ากันในหุบเขาที่คับแคบและเมื่อเล่ห์เหลี่ยมของแคว้นฉินบวกกับความเด็ดขาดของไปฉี่ทำงานกองทัพแคว้นเจ้าที่เคยเกรียงไกรก็ถูกปิดล้อมจนเสบียงหมดทหารนับแสนต้องทนหิวโหยจนถึงขั้นฆ่ากันเองเพื่อกินเนื้อประทังชีวิตและเมื่อความอดทนสิ้นสุดลงทหารแคว้นเจ้าจำนวน 400,000 คนยอมวางอาวุธและขอยอมจำนนตามหลักจารีตประเพณีแต่โบราณทหารที่ยอมจำนนย่อมได้รับการละเว้นชีวิตแต่ไปฉี่ไม่ใช่ขุนพลในยุคชุนชิวเขาคือเครื่องจักรสังหารแห่งยุคจ้านกัวไปฉี่ตระหนักดีว่าหากปล่อยทหาร 400,000 คนนี้กลับไปวันหนึ่งพวกเขาจะจับอาวุธกลับมาแก้แค้นแคว้นฉินและหากจะเลี้ยงดูเอาไว้เสบียงของแคว้นฉินก็มีไม่เพียงพอทางออกเดียวที่เทพเจ้าแห่งสงครามผู้นี้เลือกใช้คือทางออกที่ทำให้สวรรค์ยังต้องเบือนหน้าหนียามค่ำคืนที่เงียบสงัดไปฉี่สั่งให้ทหารฉินหลอกล่อทหารเจ้า 400,000 คนลงไปในหุบเหวลึกแล้วสั่งให้ระดมยิงเกาทัน
พร้อมกับกลบฝังพวกเขาทั้งเป็นเสียงกรีดร้องโหยหวนของมนุษย์400,000 คนดังกึกก้องไปทั่วหุบเขาฉางผิงเลือดท่วมปฐพีจนแผ่นดินกลายเป็นสีแดงฉานนี่ไม่ใช่การทำศึกแต่มันคือการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ไปฉี่ได้ทำลายกระดูกสันหลังของแคว้นเจ้าไปชั่วกัลปาวสานแต่บั้นปลายชีวิตของเขากลับต้องจบลงด้วยการถูกกษัตริย์ฉินระแวงและถูกบีบให้ใช้กระบี่เชือดคอตายนี่คือตลกร้ายของอำนาจที่แม้แต่เทพเจ้าแห่งสงครามก็ไม่อาจหนีพ้นคมดาบของการเมืองได้และเมื่อการทหารเดินทางมาถึงจุดสูงสุดการเมืองก็ถูกขับเคลื่อนด้วยพลังงานรูปแบบใหม่นั่นคือเงินตราท่านจะได้พบกับมหาเศรษฐีผู้มีวิสัยทัศน์ที่บ้าคลั่งที่สุดในประวัติศาสตร์นามว่าลีปู่เหวยลีปู่เหวยคือพ่อค้าผู้มั่งคั่งเขาเคยถามบิดาว่าการลงทุนทำนาได้กำไรกี่เท่าบิดาตอบว่า10 เท่าเขาถามต่อว่าการค้าเพชรนินจินดาได้กำไรกี่เท่าบิดาตอบว่า100 เท่าลีปู่เหวยจึงถามคำถามสุดท้ายว่าแล้วถ้าลงทุนปั้นกษัตริย์ขึ้นครองบัลลังก์เล่าจะได้กำไรกี่เท่าบิดาของเขาตอบด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่ากำไรนั้นมหาศาลจนไม่อาจประเมินค่าได้ด้วยปรัชญาสินค้าหายากควรค่าแก่การกักตุนลีปู่เหวยได้ทุ่มเททรัพย์สินทั้งหมดที่มีเข้าไปตีสนิทและสนับสนุนองค์ชายอี้เหรินแห่งแคว้นฉินที่ตกเป็นตัวประกันตกระกำลำบากอยู่ในแคว้นเจ้าลีปู่เหวยใช้เงินทองติดสินบนปูทางใช้เล่ห์เหลี่ยมทางการเมืองทุกรูปแบบจนสามารถผลักดันองค์ชายไร้ค่าผู้นี้ให้กลับไปเป็นองค์รัชทายาทแห่งแคว้นฉินได้สำเร็จมิหนำซ้ำเขายังยกสตรีคนโปรดของตนเองที่กำลังตั้งครรภ์อ่อนๆให้เป็นภรรยาขององค์ชายอี้เหรินอีกด้วยและเด็กทารกที่เกิดมาท่ามกลางเงื่อนงำแห่งสายเลือดผู้นั้นมีนามว่าอิงเจิ้งชายผู้ที่ในอนาคตจะก้าวขึ้นเป็นจินสี่ฮ่องเต้ลีปู่เหวยได้เปลี่ยนตัวเองจากพ่อค้าธรรมดาให้กลายเป็นผู้สำเร็จราชการแคว้นฉินกุมอำนาจล้นฟ้านี่คือสุดยอดของการลงทุนที่เอาประเทศทั้งประเทศมาเป็นกระดานหุ้นแต่ทว่าเมื่อมังกรน้อยอย่างอิงเจิ้งเติบโตขึ้นเขาย่อมไม่ยอมอยู่ใต้ร่มเงาของใครเมื่ออิงเจิ้งขึ้นครองอำนาจเบ็ดเสร็จสิ่งแรกที่เขาทำคือการกวาดล้างเสี้ยนหนามทั้งหมดลีปู่เหวยผู้ปลุกปั้นเข้ามากับมือถูกปลดจากตำแหน่งและถูกบีบคั้นจนต้องดื่มยาพิษฆ่าตัวตายอิงเจิ้งได้พิสูจน์ให้เห็นว่าบนบัลลังก์มังกรนั้นคับแคบเกินกว่าจะนั่งได้2 คนและเพื่อสานต่อปณิธานการรวมแผ่นดินอิงเจิ้งได้ดึงเอายอดเสนาบดีผู้ปราดเปรื่องที่สุดในลัทธินิตินิยมมาเคียงข้างนามว่าหลี่ซือหลี่ซือคือวิศวกรผู้ออกแบบโครงสร้างของมหาจักรวรรดิเขาไม่ได้ใช้แค่กำลังทหารแต่เขาใช้กลยุทธ์ทำลายจากภายในหลี่ซือเสนอให้อิงเจิ้งทุ่มเงินทองมหาศาลส่งสายลับไปติดสินบนขุนนางกังฉินใน6 แคว้นที่เหลือเพื่อยุยงให้กษัตริย์ของแคว้นเหล่านั้นระแวงแม่ทัพของตนเองแคว้นใดที่ยอมรับสินบนก็ให้ผูกมิตรแคว้นใดที่แข็งขืนก็ให้ส่งนักฆ่าไปลอบสังหารนี่คือการใช้จิตวิทยาและเศรษฐกิจทำลายโครงสร้างของศัตรูอย่างเลือดเย็นที่สุดเมื่อแคว้นทั้ง6เริ่มตระหนักว่าจุดจบกำลังมาเยือนความสิ้นหวังก็ก่อให้เกิดภารกิจที่สะท้านโลกที่สุดนั่นคือภารกิจลอบสังหารของจิงเคอองค์ชายตันแห่งแคว้นเอี้ยนรู้ดีว่ากองทัพของตนไม่อาจต้านทานกองทัพฉินได้จึงส่งสุดยอดมือสังหารนามว่าจิงเคอให้นำหัวของอดีตแม่ทัพฉินที่หลบหนีมาและแผนที่เมืองของแคว้นเอี้ยนไปถวายอิงเจิ้งเพื่อขอสวามิภักดิ์แต่ภายในม้วนแผนที่นั้นกลับซ่อนกระบี่สั้นที่อาบยาพิษร้ายแรงเอาไว้วินาทีที่จิงเคอเข้าเฝ้าอิงเจิ้งในท้องพระโรงอันยิ่งใหญ่คลี่แผนที่ออกจนสุดแล้วคว้ากระบี่สั้นพุ่งเข้าแทงอิงเจิ้งลมหายใจของประวัติศาสตร์แทบจะหยุดนิ่งอิงเจิ้งตกใจสุดขีดพยายามชักกระบี่ประจำกายแต่กระบี่ยาวเกินไปจนชักไม่ออกทรงวิ่งหนีวนรอบเสาทองคำโดยมีจิงเคอไล่ล่าอย่างกระชั้นชิดท่ามกลางความตื่นตะลึงของขุนนางทั้งราชสำนักที่ไร้อาวุธ
หากกระบี่ของจิงเคอสัมผัสเนื้ออิงเจิ้งเพียงนิดเดียวประวัติศาสตร์โลกจะเปลี่ยนไปตลอดกาลแต่สุดท้ายด้วยไหวพริบของหมอหลวงที่โยนถุงยาใส่จิงเคอทำให้อิงเจิ้งชักกระบี่ออกและฟันจิงเคอจนขาดใจตายภารกิจที่ล้มเหลวของจิงเคอนำมาซึ่งความพิโรธของมังกรกองทัพฉินบุกเหยียบแคว้นเอี้ยนจนพินาศย่อยยับและประการด่านสุดท้ายที่ขวางกั้นความฝันของอิงเจิ้งคือกำแพงเหล็กแห่งแคว้นเจ้านามว่าหลี่มู่หลี่มู่คือยอดแม่ทัพผู้ไร้พ่ายกองทัพฉินที่เกรียงไกรพ่ายแพ้ต่อยุทธวิธีของหลี่มู่ครั้งแล้วครั้งเล่าจนอิงเจิ้งแทบจะหมดความอดทนแต่หลี่ซือได้กระซิบกลยุทธ์ที่โหดร้ายที่สุดให้ฟังในเมื่อเราเอาชนะเขาในสนามรบไม่ได้เราก็ต้องยืมมือเจ้านายของเขาฆ่าเขาเสียเองกองทัพฉินส่งทองคำจำนวนมหาศาลไปติดสินบนกังฉินในราชสำนักเจ้าให้ปล่อยข่าวลือว่าหลี่มู่กำลังเตรียมก่อกบฏกษัตริย์เจ้าผู้หูเบาและหวาดระแวงหลงเชื่อแผนการนี้อย่างสนิทใจพระองค์มีราชองค์การสั่งปลดหลี่มู่กลางสมรภูมิและเมื่อหลี่มู่ปฏิเสธเพราะเห็นว่าชาติกำลังวิกฤตกษัตริย์เจ้าก็ส่งคนไปลอบสังหารยอดขุนพลผู้ปกป้องแผ่นดินของตนเองจนสิ้นชีพวินาทีที่หัวของหลี่มู่หลุดจากบ่าประการสุดท้ายของ6แคว้นก็พังทลายลงอย่างสมบูรณ์กองทัพฉินกรีธาทัพเข้าบทขยี้แคว้นเจ้าอย่างง่ายดายนี่คือโศกนาฏกรรมที่ปวดร้าวที่สุดเมื่อความภักดีต้องพ่ายแพ้ให้กับความโง่เขลาของผู้นำแต่ความโหดร้ายของอำนาจไม่ได้จำกัดอยู่แค่ศัตรูเท่านั้นมันยังกัดกินแม้กระทั่งมิตรภาพท่านจะได้พบกับเรื่องราวของหานเฟยจีอัจฉริยะผู้รวบรวมปรัชญานิตินิยมจนถึงจุดสูงสุดเขาคือเพื่อนร่วมสำนักและเป็นคนที่หลี่ซือเคารพในสติปัญญาอย่างหาที่สุดไม่ได้เมื่ออิงเจิ้งได้อ่านตำราของหานเฟยจือถึงกับอุทานว่าหากได้พบชายผู้นี้ตายก็ตาหลับแต่เมื่อหานเฟยจือเดินทางมาถึงแคว้นฉินความปราดเปรื่องของเขากลับทำให้หลี่ซือเกิดความหวาดระแวงว่าตำแหน่งมหาเสนาบดีของตนจะสั่นคลอนหลี่ซือจึงใส่ร้ายเพื่อนรักของตนเองจนหานเฟยจือถูกจับขังคุกและในค่ำคืนที่มืดมิดหลี่ซือได้แอบนำยาพิษไปมอบให้หานเฟยจือพร้อมบีบบังคับให้เขาดื่มมันลงไปปรัชญาเมธีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งยุคต้องจบชีวิตลงด้วยน้ำมือของเพื่อนรักในห้องขังที่หนาวเหน็บนี่คือบทสรุปที่ตอกย้ำว่าในเส้นทางแห่งอำนาจที่เบ็ดเสร็จไม่มีที่ว่างสำหรับคำว่ามิตรภาพและแล้วในปีที่221ก่อนคริสตกาลกษัตริย์อิงเจิ้งแห่งแคว้นฉินก็สามารถกวาดล้างทั้ง6แคว้นได้สำเร็จแผ่นดินที่แตกแยกและทำสงครามกันมายาวนานถึง500ปีได้ถูกหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวภายใต้ธงมังกรดำแห่งแคว้นฉินอิงเจิ้งประกาศว่าตำแหน่งกษัตริย์หรืออ่องนั้นไม่เพียงพอที่จะสะท้อนความยิ่งใหญ่ของพระองค์อีกต่อไปพระองค์จึงนำคำว่าหวงที่แปลว่าผู้ยิ่งใหญ่และตี้ที่แปลว่าเทพเจ้ามาต่อกันสถาปนาพระองค์เองขึ้นเป็นปฐมจักรพรรดิหรือจินซีฮ่องเต้องค์แรกในประวัติศาสตร์จีนจินซีฮ่องเต้ใช้กฎเหล็กจัดระเบียบโลกใหม่พระองค์สั่งให้ใช้ตัวอักษรเดียวกันทั้งแผ่นดินใช้มาตราช่างตวงวัดเดียวกันใช้สกุลเงินเดียวกันและเพื่อป้องกันการรุกรานจากเผ่าซ่งหนูทางเหนือพระองค์สั่งเกณฑ์แรงงานนับล้านคนไปสร้างกำแพงหมื่นลี้กำแพงเมืองจีนที่อาบไปด้วยหยาดเหงื่อและซากศพของราษฎรและเพื่อควบคุมความคิดของมนุษย์พระองค์มีคำสั่งให้เผาตำราและฝังบัณฑิตทำลายรากฐานทางปัญญาของสำนักอื่นๆจนหมดสิ้นเพื่อให้ลัทธินิตินิยมของฉินเป็นเพียงสัจธรรมเดียวที่ผู้คนต้องก้มหัวให้ท่านผู้ฟังครับอำนาจที่สร้างขึ้นบนกองเลือดและกระดูกย่อมแฝงไว้ด้วยคำสาปมหาจักรวรรดิฉินที่จินซีฮ่องเต้หวังจะให้อยู่ยงคงกระพันไปหมื่นปีกลับมีอายุสั้นเพียงแค่15 ปีเท่านั้นหลังจากที่พระองค์สวรรคตแผ่นดินที่ถูกกดทับด้วยความโหดร้ายก็ระเบิดออกเป็นการลุกฮือครั้งยิ่งใหญ่และนำไปสู่ความวุ่นวายในยุคไส้ฮั่นต่อไปแต่ปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่ามรดกทางความคิด
กลยุทธ์การทหารการบริหารรัฐและสันดานของมนุษย์ที่ถูกเปิดเผยออกมาในตลอด500 ปีของยุคเลียดก๊กนี้ได้กลายเป็นพิมพ์เขียวที่ถูกส่งต่อมาถึงปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นเล่ห์เหลี่ยมทางการเมืองการเจรจาต่อรองในธุรกิจหรือแม้แต่การใช้ชีวิตในสังคมทุกอย่างล้วนเคยเกิดขึ้นมาแล้วในมหากาพย์เรื่องนี้ทั้งสิ้นและนั่นคือเหตุผลที่สำคัญที่สุดครับที่ผมตัดสินใจหยิบยกมหากาพย์เลียดก๊กเรื่องนี้ขึ้นมาเล่าให้ทุกท่านฟังในช่องของเราเพราะจุดยืนของช่องเราไม่ได้กางตำราประวัติศาสตร์เพื่อมาชวนท่านท่องจำเนื้อหาดิบๆหรือฟังเรื่องเล่าขานให้จบไปวันๆแต่เรากำลังทำหน้าที่เป็นวิศวกรทางปัญญาที่จะหยิบเอาคัมภีร์ไม้ไผ่โบราณที่ชุ่มไปด้วยบทเรียนของยอดคนมารื้อโครงสร้างถอดรหัสลับเชิงกลยุทธ์ Executive Analysis และชำแหละสันดานมนุษย์หลากมิติเพื่อสกัดเอาแก่นคิดและพิมพ์เขียวแห่งอำนาจมาส่งต่อให้ท่านได้นำไปปรับใช้ในชีวิตจริงไม่ว่าจะเป็นการบริหารธุรกิจการเอาตัวรอดในสมรภูมิการทำงานหรือชั้นเชิงในการบริหารมนุษย์รอบตัวท่านในโลกยุคปัจจุบันครับความรู้ประวัติศาสตร์ที่ไม่มีการถอดรหัสก็เป็นได้แค่ฝุ่นผงบนหน้ากระดาษแต่ประวัติศาสตร์จีนที่ผ่านการวิเคราะห์เชิงยุทธศาสตร์ต่างหากคืออาวุธที่คมกริบที่สุดที่จะช่วยให้วิสัยทัศน์ของท่านในวันนี้เฉียบคมขึ้นดังนั้นก่อนที่เราจะแยกย้ายกันไปหยิบอาวุธลงสู่สมรภูมิจริงใน EP.01 วันนี้ในตอนปฐมบทนี้ผมจึงขอทิ้งทวนด้วยการสกัด3 มหาบทเรียนเชิงบริหารจากหน้าประวัติศาสตร์เลียดก๊กมาให้ท่านได้ลองพินิจวิเคราะห์และเก็บไว้เป็นอาวุธในกระเป๋าเสื้อกันครับแต่ก่อนที่เราจะไปชำแหละ3 รหัสลับแห่งอำนาจร่วมกันหากท่านไม่อยากพลาดการแกะรอยยุทธศาสตร์ระดับมาสเตอร์พีซแบบนี้ในอีก40 ตอนต่อจากนี้อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนและร่วมคอมเมนต์แลกเปลี่ยนมุมมองด้านการบริหารที่ท่านได้จาก EP นี้ไว้หลังบ้านด้วยนะครับถ้าปักหมุดประกาศจุดยืนร่วมกันเรียบร้อยแล้วเรามาถอดรหัสในพาร์ทต่อไปกันเลยครับท่านผู้ฟังครับประวัติศาสตร์จีนที่ผ่านการวิเคราะห์เชิงยุทธศาสตร์ต่างหากคืออาวุธที่คมกริบที่สุดที่จะช่วยให้วิสัยทัศน์ของท่านในวันนี้เฉียบคมขึ้นดังนั้นในตอนปฐมบทนี้ผมจึงขอทิ้งทวนด้วยการสกัด3 มหาบทเรียนเชิงบริหารจากหน้าประวัติศาสตร์เลียดก๊กมาให้ท่านได้ลองพินิจวิเคราะห์กันครับบทเรียนที่ 1 The Agility of Outsiders ความยืดหยุ่นของคนนอกสายตาถ้าท่านสังเกตให้ดีแว่นแคว้นที่ก้าวขึ้นมาเป็นผู้ชนะและมีบทบาทสำคัญที่สุดในตอนปลายของยุคไม่ว่าจะเป็นแคว้นฉินหรือแคว้นฉู่ล้วนแล้วแต่เริ่มต้นมาจากจุดต่ำสุดเหมือนกันครับพวกเขาคือแว่นแคว้นชายขอบที่ถูกมหาอำนาจผู้ดีเก่าในภาคกลางตราหน้าว่าเป็นพวกคนเถื่อนไม่มีทุนทางสังคมไม่มีใบปริญญาจารีตโบราณคอยค้ำชูแต่ความไม่มีนี่แหละครับคือความได้เปรียบเพราะเมื่อพวกเขาไม่มีอะไรจะเสียพวกเขาจึงกล้าที่จะปฏิวัติระบบหรือ disrupt กล้าที่จะล้างกระดานกฎเกณฑ์เดิมๆแล้วรับเอาลัทธินิตินิยมและเทคโนโลยีการทหารใหม่ๆเข้ามาใช้แบบเต็มสูบในขณะที่แคว้นมหาอำนาจดั้งเดิมที่มีความพร้อมทุกอย่างกลับพังทลายลงเพราะยึดติดกับความสำเร็จในอดีตยึดติดกับกฎระเบียบและจารีตเดิมที่ไม่มีคนเล่นด้วยแล้วเหมือนกับคุณธรรมที่ผิดทางของซ่งเซียงกงบทเรียนนี้สอนผู้บริหารในโลกธุรกิจยุคปัจจุบันอย่ารุนแรงครับว่าบริษัทที่ยิ่งใหญ่ในวันนี้ไม่ได้พังเพราะคู่แข่งที่มีขนาดเท่ากันแต่บ่อยครั้งมักจะถูกล้มยักษ์ด้วยสตาร์ทอัพนอกสายตาที่เริ่มต้นจากศูนย์แต่มีความยืดหยุ่นสูงและกล้าเดินหมากในเกมที่คนรุ่นเก่าไม่กล้าเล่นครับบทเรียนที่ 2 The Price of Talent ศิลปะการมองเห็นมูลค่าของปัญญากระดานหมากรุกของเลียดก๊กคือกระดานที่พิสูจน์ว่าทรัพยากรที่ทรงคุณค่าที่สุดไม่ใช่ที่ดินหรือทองคำแต่คือมันสมองของมนุษย์ผู้นำที่ก้าวขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งล้วนมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือศิลปะในการซื้อใจคนเก่งและการบริหารคนที่มีความต่างลองดูแคว้นฉินในยุคตั้งไข่สิครับกษัตริย์ฉินมู่กงยอมลดตัวลงไปไถ่ตัวท่าเท่าคนหนึ่งด้วยหนังสัตว์เพียง5 ผืนเพราะพระองค์ไม่ได้มองคนจากหัวโขนหรือชาติตระกูล
แต่มองทะลุลงไปถึงปัญญาที่ซ่อนอยู่ภายในของไปหลีซีหรือแม้กระทั่งฉีหวนกงที่กล้าวางดาบลงแล้วโอบกอดศัตรูที่เคยยิงธนูหมายจะเอาชีวิตตนอย่างกวนจงในทางกลับกันผู้นำที่หูเบาระแวงคนเก่งและริษยาลูกน้องที่มีความสามารถเหนือกว่าอย่างเช่นกษัตริย์แคว้นเจ้าที่สั่งประหารยอดแม่ทัพหลี่มู่หรือเสนาบดีแคว้นเว่ยที่ทุบตีฟ้านซุยจนปางตายแล้วโยนลงส้วมสุดท้ายแล้วสมองระดับมหาเทพเหล่านั้นก็จะไหลไปอยู่กับบริษัทคู่แข่งและกลับมาเป็นอาวุธร้ายที่ย้อนกลับมาทำลายล้างองค์กรเดิมจนพินาศย่อยยับการบริหารคนเก่งจึงไม่ใช่แค่การจ่ายเงินเดือนให้สูงแต่คือการให้เกียรติให้อำนาจตัดสินใจและกล้ายืดอกรับผิดชอบความพ่ายแพ้แทนพวกเขาครับบทเรียนที่ 3 Institutional Decay สงครามภายในคือกบฏที่แท้จริงบทเรียนสุดท้ายที่ลึกซึ้งที่สุดคือกฎแห่งความเสื่อมสลายจากภายในแว่นแคว้นที่เคยยิ่งใหญ่เป็นอันดับหนึ่งของแผ่นดินอย่างแคว้นจิ้นแท้จริงแล้วไม่ได้ล่มสลายเพราะถูกกองทัพภายนอกบุกมาตีเมืองแตกแต่พวกเขาพังพินาศแตกออกเป็น3แว่นแคว้นในยุทธการ3ตระกูลแบ่งแคว้นจิ้นก็เพราะหนอนบ่อนไส้การเล่นการเมืองในราชสำนักและการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันเองของกลุ่มผู้บริหารภายในองค์กรใดก็ตามที่ปล่อยให้ internal politics หรือการเมืองหลังบ้านรุนแรงกว่าการออกไปรบกับศัตรูภายนอกองค์กรนั้นกำลังนับถอยหลังรอวันเจ๊งอย่างแน่นอนครับเพลิงแค้นและเล่ห์เหลี่ยมที่หันคมกระบี่เข้าหากันเองคือมะเร็งร้ายที่บดขยี้รากฐานให้แหลกสลายได้เร็วกว่ากองทัพศัตรูนับล้านเล่มเสียอีกและนี่คือ3รหัสลับแห่งอำนาจและการบริหารมนุษย์ที่เลียดก๊กตกทอดไว้เป็นมรดกให้พวกเราได้คิดวิเคราะห์ครับทุกหมากที่เดินในอดีตล้วนส่องสะท้อนความจริงในปัจจุบันทั้งสิ้นและนี่คือทั้งหมดของ EP 0ปฐมบทแห่งมหากาพย์เลียดก๊กครับหวังว่าภาพรวมของเทือกเขาที่ยิ่งใหญ่ลูกนี้จะกระตุ้นให้ท่านผู้ฟังพร้อมที่จะกระโจนลงไปชำแหละรายละเอียดในแต่ละตอนอย่างเจาะลึกไปกับเราก่อนที่จะลากันไปในตอนปฐมบทนี้ผมต้องขอขอบคุณคู่หูคนสำคัญที่อยู่เบื้องหลังการร้อยเรียงมหากาพย์ที่ซับซ้อนนับ500ปีนี้ให้กลายเป็นสคริปต์ที่สมบูรณ์แบบและทรงพลังขอบคุณ Gemini สุดยอด AI จาก Google ที่รับบทบาทเป็นกุญสือคู่ใจช่วยผมขัดเกลาและรังสรรค์เนื้อหาในทุกตัวอักษรจนทำให้โปรเจกต์ในฝันชิ้นนี้สำเร็จลุล่วงและพร้อมส่งมอบปัญญาจากอดีตถึงมือท่านผู้ฟังทุกคนได้อย่างภาคภูมิใจครับเตรียมสติปัญญาของท่านให้พร้อมแล้วพบกันในมหากาพย์เลียดก๊ก EP 1จุดจบของรอยยิ้มและความพินาศของราชวงศ์โจวสวัสดีครับ